ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ระบบเทรดสั้น5นาทีที่ใช้เทรดตามแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งระบบนี้สามารถที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะดีและต่อเนื่องแต่จะมีจุดสำคัญก็คือในส่วนของการ Take Profit นั้นจะเป็นแบบไม่ตายตัวบางครั้งเราอาจจะได้กำไรมากบางครั้งเราอาจจะได้กำไรน้อยแต่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนั้นก็จะต่ำกว่าการตั้ง Take Profit แบบปกติ หรือว่าแบบที่ใช้จำนวน Risk to Reward Ratio ในการเทรดนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มต้นจากการ Set Up Chart กันก่อนนะครับว่าการ Set Up Chart เราใช้ Indicator ตัวไหนบ้างแล้วอันดับถัดมาเราก็จะมาดูในเรื่องของกฎการเข้า Buy และ Sell และการตั้ง Stop Loss กันว่าจะตั้งยังไงแล้วสุดท้ายผมก็จะ Back Test ให้ดูว่าอัตรา Win Rate อยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่และเหมาะที่จะนำมาเทรดหรือไม่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรามาดูการตั้งค่ากราฟกันก่อนให้เรากดไปที่ Indicator เสร็จสิ้นเรียบร้อยก็หาคำว่า Linear แล้วก็เป็น Candle นะครับเราก็จะได้มา2ตัวคือ Linear Regression Candle กับ Linear Red Candle ให้เลือกกันแรกนะครับ Linear Regression Candle ของคุณอูกูวูเมื่อใส่เข้ามาในกราฟหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของ Linear Regression Candle เนี่ยก็จะเป็นตัว Candle ที่วาดจากตัวของค่าเฉลี่ยขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งตัวนี้มันก็จะซ้อนทับกับตัวของ Candle ปกติอยู่สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราก็จะไปที่ตั้งค่าแล้วก็ไปปิดในส่วนของสัญลักษณ์ด้านบนสุดนี้นะปิดตัวของ Body เส้นขอบแล้วก็ไส้เทียนทิ้งไปเท่านี้เราก็จะเหลือเฉพาะตัวของ Candle ที่เป็นในส่วนของ Linear Regression เท่านั้นซึ่งเมื่อเราได้ตัวของ Candle ที่เป็น Linear Regression ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของในกราฟเนี่ยมันก็จะมีแค่2สีเท่านั้นก็คือสีแดงกับสีเขียวสีแดงก็แสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะของขาลงนะครับส่วนสีเขียวก็แสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะของขาขึ้นในส่วนของเส้นสีขาวตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นการคัดกรองตัวของแนวโน้มอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้แนวโน้มจะเป็นขาขึ้นหรือว่าเป็นขาลงถ้าเกิดว่าราคาอยู่เหนือเส้นสีขาวขึ้นไปก็จะเป็นในส่วนของขาขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีขาวลงมาก็จะเป็นในส่วนของขาลงตัวนี้ก็เป็นตัวแรกที่เราจะใช้ในการนำมาเป็นจุดในการเข้าเทรดและการตั้ง stop loss ของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เฉพาะตัวของ Linear Regression Candle อย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเราจะมีตัวที่2ซึ่งจะทำให้เราเทรดตามแนวโน้มได้ดีมากยิ่งขึ้นและป้องกันการเทรดผิดพลาดหรือว่าเทรดสวนกับแนวโน้มหลักนั่นก็คือเราจะใส่ในส่วนของ moving average แต่ตัวของ moving average ที่เราใส่เนี่ยไม่ใช่ moving average ธรรมดานะครับเราก็กด indicator แล้วก็พิมพ์คำว่า machine ได้เลยเราจะใช้ตัวของ machine learning and optimization moving average นะครับของคุณ Zimmerman ตรงนี้เราก็คลิกใส่กราฟได้เลยนะครับตัวของ machine learning and optimization ของคุณ Zimmerman ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ moving average ที่มีการเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลที่มันได้รับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ moving average ตัวนี้มันจะเปลี่ยนแปลงค่าของมันเองตลอดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆอย่างที่เราทราบกันว่าตัวของ moving average เราต้องปรับค่าให้เข้ากับกราฟที่เราใช้อย่างสม่ำเสมอแต่ตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่ให้อัตโนมัติทำให้เราไม่ต้องไปนั่งปรับค่าตัวของ moving average บ่อยๆนั่นเองให้ดับเบิลคลิกที่ machine learning and optimization นะครับแล้วเสร็จปุ๊บอันแรกที่เราต้องทำก็คือตัวของ amount of historical data ตรงนี้จาก disable เปลี่ยนเป็น all data และอันที่2ก็คือติ๊ก activate machine learning ด้วยแล้วกดโอเคได้เลยนะครับรอมันทำงานสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะพลอตตัวของเส้น moving average ขึ้นมา2เส้นให้เราดับเบิลคลิกที่เส้นนะครับตัวของ moving average ตัวแรกที่เป็นข้างล่างตัวของ select your moving average ตรงนี้เปลี่ยนค่าเป็นในส่วนของสีเขียวก็ได้เปลี่ยนค่าเป็นในส่วนของสีแดงแล้วส่วนข้างล่างก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับแล้วกดตกลงรอสักพักหนึ่งสีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับซึ่งตรงนี้การเปลี่ยนสีตรงนี้เราจะดูได้ง่ายขึ้น
สีแดงก็คือตัวของ moving average ที่มีความยาวมากกว่าส่วนสีเขียวก็คือ moving average ที่มีความยาวน้อยกว่าวิธีการทำงานของมันก็ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเส้นสีเขียวอยู่เหนือเส้นสีแดงแสดงว่าตอนนี้แนวโน้มเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะมองทางด้านของขาบายเท่านั้นเราจะไม่มองทางด้านของขาเซลล์เด็ดขาดในส่วนถ้าเกิดว่าเส้นสีเขียวอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงเราจะมองทางด้านของขาเซลล์เท่านั้นซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่กำหนดวิธีการเทรดของเราว่าเราจะเข้าบายหรือว่าเราจะเข้าเซลล์ตามแนวโน้มหลักที่มันเกิดขึ้นนั่นเองส่วนตัวของ moving average machine learning ตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเพราะว่าตัวของเส้น moving average มันจะเปลี่ยนแปลงเองนะครับตามข้อมูลที่มันได้รับในอนาคตหรือว่าข้อมูลในอดีตอย่างปัจจุบัน Euro USD มันจะใช้ค่าที่105กับ50แต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนไปในอดีตมันอาจจะไม่ใช่ค่านี้ก็ได้นะครับแต่การที่มันปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยทำให้ตัวของแนวโน้มมีความผิดพลาดน้อยลงไม่ใช่ไม่ผิดพลาดเลยแต่มีความผิดพลาดน้อยลงทำให้เราสามารถที่จะเข้าเทรดได้ด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าแนวโน้มที่เกิดจากขึ้นจากตัว moving average ที่เราเห็นเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนั่นเองต่อไปเรามาดูกฎการเข้าบายกันก่อนเลยละกันนะครับเข้าบายอันดับแรกสุดก็คือตัวของเส้น machine learning moving average ของเราเนี่ยเส้นสีเขียวต้องอยู่ด้านบนเส้นสีแดงนั่นก็คือเป็นแนวโน้มในส่วนของขาขึ้นนะครับเมื่อเราเห็นขาขึ้นแบบนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอในด้านของ buy ซึ่งตอนนี้ตัวของ linear candle คุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะเกิดสีแดงเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นสีเขียวซึ่งแสดงให้เห็นว่าตอนนี้แนวโน้มของขาลงสีแดงน่าจะเสร็จสิ้นละและสีเขียวก็แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาขึ้นแต่เรายังจะไม่สามารถที่จะเข้าเทรดได้จนกว่ามันจะมีราคาปิดที่เหนือเส้นสีขาวหรือว่าเส้นไลเนียร์ตรงนี้อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่ามันมีราคาปิดที่สูงกว่าเส้นไลเนียร์เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้โดยเป็นในส่วนของขาบายเพราะว่าตัวของ moving average ทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณว่าให้เราเล่นบายนะครับเพราะว่ามันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วตัวนี้ก็ปิดเหนือเส้นไลเนียร์แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ราคาน่าจะกลับเป็นขาขึ้นอย่างแท้จริงละถ้าเกิดว่าราคายังอยู่ต่ำกว่าเส้นไลเนียร์เนี่ยโอกาสที่ราคามันจะลงต่อไปก็ยังมีอยู่นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเหนือเส้นขึ้นมาได้เนี่ยแสดงว่าตอนนี้ค่าเฉลี่ยมันกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นละเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยตรงนี้เราก็จะซื้อนะครับจะบายตรงนี้เลยส่วน stop loss เราจะตั้งไว้ที่จุดต่ำสุดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นั่นเองอันนี้ก็คือตัวของ stop loss แต่ตัวของ take profit ตอนแรกเราจะยังไม่ตั้งไว้เราจะออกจากเทรดก็ต่อเมื่อเกิดแท่งสีแดงแท่งแรกเกิดขึ้นนั่นเองอย่างตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะออกจากเทรดที่ตอนที่แท่งสีแดงมันปิดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเทรดนี้เราก็จะได้กำไรประมาณ 1.44 เท่านั่นเองแล้วเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเกิดแบบเดิมซ้ำขึ้นมาอีกในแนวโน้มของขาขึ้นตัวของ moving average ทั้ง2ตัวก็ยังเป็นสีเขียวกับสีแดงนั่นก็คือเป็นแนวโน้มในส่วนของขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะมองทางด้านบายเหมือนเดิมแล้วคุณก็จะเห็นได้ว่าสีแดงเนี่ยมันลงมาพอลงมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยคุณก็จะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของแท่งสีเขียวเกิดขึ้นแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาขึ้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอจนกว่าราคาปิดมันจะเหนือเส้นไลเนียร์เหมือนเดิมนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยนะครับทางด้านของขาบายเหมือนเดิมโดย stop loss จะอยู่ที่จุดต่ำสุดที่เราเห็นเหมือนเดิมแล้วก็ในส่วนของ take profit คุณก็จะปิดตอนที่มีแท่งสีแดงแท่งแรกราคาปิดเกิดขึ้นนั่นเองตรงนี้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้ประมาณ 2.5 เท่าจะเห็นได้ว่าตัวนี้จะเป็นการเทรดตามแนวโน้มและพยายามตามแนวโน้มให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของ risk to reward มันจะไม่แน่นอนเท่าไหร่แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณตามได้ทุกเทรดเนี่ยโอกาสที่คุณจะทำกำไรก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างในด้านของขาบายเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างในด้านของขาเซลล์กัน
เรามาดูตัวอย่างในด้านของขาเซลล์กันนะครับอย่างที่คุณเห็นในกราฟตอนนี้เนี่ยตัวของ historical moving average ตัวของ machine learning moving average ตอนนี้สีแดงอยู่ด้านบนนะครับสีเขียวอยู่ข้างล่างแสดงให้เห็นว่าตอนนี้แนวโน้มเป็นในส่วนของขาลงและเสร็จปุ๊บตัวของ linear candle เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปอยู่นะครับเห็นได้จากแท่งสีเขียวที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอจนกว่ามันจะมีราคาปิดที่ต่ำกว่าตัวของเส้นสีขาวตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดว่ามีราคาปิดที่ต่ำกว่าเส้นสีขาวตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าตอนนี้แนวโน้มจากตัวของขาขึ้นแนวโน้มระยะสั้นจากตัวของขาขึ้นตรงนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นขาลงได้ละเราก็รอนะครับสักพักคุณก็จะเห็นได้ว่าเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ที่แท่งนี้เลยแท่งนี้เป็นแท่งที่ตัวของราคาปิดเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้นไลน์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้นะครับเราก็ทำการเซลล์เข้าไปโดยตั้ง stop loss ไว้ที่ด้านบนและส่วนของ take profit อย่างที่บอกว่าเราจะตามตัวของแนวโน้มไปจนสุดเมื่อไหร่ก็ตามที่แนวโน้มสุดเราก็สามารถที่จะออกได้ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับราคาปิดจะอยู่ด้านล่างนู่นเลยทำให้เราสามารถที่จะทำกำไรได้ถึง 6.96 เท่าเพราะฉะนั้นแต่ละเทรดของเราต่ำๆเราก็น่าจะได้กำไรประมาณ1เท่าขึ้นไปนะครับในส่วนของ stop loss ก็จะไม่สูงมากนักเพราะว่าตัวของ linear candle เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามแนวโน้มแล้วก็ตามแนวโน้มได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรอันนี้ก็คือในด้านของขาเซลล์ตัวอย่างแรกนะครับเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเกิดในส่วนของขาเซลล์ตัวที่2เกิดขึ้นอย่างที่เห็นในกราฟก็คือตัวของราคาของ EMA ก็ยังแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาลงอยู่และตัวของlinear candle มีการทำขาขึ้นมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีราคาปิดที่ต่ำกว่าเส้นไลน์เนี่ยนะครับซึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของแท่งนี้นั่นเองที่ราคาปิดต่ำกว่าเส้นของไลน์เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยโดยเป็นสถานะช็อตนะครับตั้ง stop loss ไว้ที่จุดสูงสุดเลยไปนิดนึงแล้วจะเห็นได้ว่าสักพักมันก็แท่งจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวซึ่งตรงนี้ผลกำไรก็จะไม่ถึง1เท่าแต่ก็ไม่ได้ขาดทุนเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันวิธีการเทรดแบบนี้ก็คือวิธีการเทรดตามแนวโน้มโดยอาศัยตัวของ moving average ที่เป็น machine learning ใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีในการดูแนวโน้มระยะยาวของ time frame ที่เราใช้เพราะว่าตัวของเส้น machine learning ตัวนี้เนี่ยค่ามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามแต่ระยะเวลานะครับเพราะฉะนั้นจึงทำให้การดูแนวโน้มเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะง่ายถ้าใครเป็นมือใหม่หรือว่าอยากใช้ตัวของ moving average ผมก็แนะนำลองเอา machine learning ตัวนี้ไปใส่ดูซึ่งจะได้ผลลัพธ์ค่อนข้างที่จะดีกับทุกคู่เงินทุก time frame ถ้าเกิดว่าเราใช้ moving average แบบปกติสิ่งที่เราจะทำเนี่ยก็คือตอนนี้ผมใช้คู่เงินยูโร USD อยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปใช้กับคู่ทองหรือว่าคู่อื่นๆตัวของค่า moving average ที่เราใช้เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับซึ่งเป็นกฎที่ค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับคนที่ต้องการใช้ moving average ในการเทรดก็ต้องทราบไปด้วยว่าตัวของ moving average เนี่ยไม่ใช่ทุกสัญลักษณ์หรือว่าไม่ใช่ทุก time frame จะใช้ค่าเท่ากันเสมอเราต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลาตัวของ machine learning ตัวนี้ก็จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ทำให้ตัวของระบบเทรด5นาทีตัวนี้สามารถที่จะนำไปใช้ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์แล้วแต่เราเลยว่าเราจะไปเทรดอะไรไม่ว่าจะเป็นทองคำ forex หรือว่าแม้แต่คริปโตเองก็ตามอันนี้ก็คือการเข้า buy และเข้า sell นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามา back test กันแล้วมาดูผลกันว่าตัวของระบบเทรดนี้น่าใช้หรือไม่และมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างผลของการ back test นะครับวันที่1พฤษภาคม2567ถึงวันที่8พฤษภาคม2567โดย back test เป็นคู่ยูโร USD time frame ที่ใช้ก็คือในส่วนของ5นาทีและจะนับเฉพาะผลที่เกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดลอนดอนและตลาดนิวยอร์กเปิดเท่านั้น
ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นอินดิเคเตอร์อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้แผนฟรีของ TradingView ก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวของ Time Frame นะครับหรือว่าตัวของเวลาของชาร์ตให้เป็นในส่วนของลอนดอนเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะเทรดได้ผมจะถือว่าเทรดที่ปิดต่ำกว่า 0.5 เท่าถือว่าเป็นในส่วนของเทรดเสียเพราะว่าการเทรดสั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณปิดต่ำกว่า 0.5 เท่าแสดงว่าคุณอาจจะทำกำไรไม่ได้จากตัวของสเปรดนั่นเองซึ่งตัวของวินเรทตรงนี้จะอยู่ที่ 50% แต่ตัวที่เทรดเสียหลายๆเทรดมักจะเทรดเสียแค่นิดเดียวนะครับนั่นก็คือเสียประมาณตัวของสเปรดไม่เกินสเปรดไปเท่าไหร่ไม่ได้ถึงตัวของ stop loss ที่อยู่ด้านล่างการปิดก็เนื่องจากว่าตัวของแท่งเทียนมีการเปลี่ยนสีนั่นเองซึ่งตรงนี้ถามว่าตัวของตัว reward หรือว่าตัวของกำไรเนี่ยเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ 0.5 ถึง 2 เท่าถ้าเกิดว่าเราเทรดจริงๆโอกาสทำกำไรก็ค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่าตัวของเทรดเสียเนี่ยจะเทรดเสียไม่ถึง1เท่าเลยนะครับจะเทรดเสียค่อนข้างที่จะน้อยมากประมาณ 0.5 เท่าถึง 0.3 เท่าเท่านั้นเองเพราะว่าการเปลี่ยนสีของแท่งเทียนทำให้เราต้องออกจากเทรดสิ่งที่ควรระวังก็คือถ้าเกิดว่าคุณนำไปเทรดจริงคุณก็อาจจะเสียเล็กๆน้อยๆติดๆกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะวินเรทมันไม่สูงทำให้บางครั้งการเข้าเทรดของเราเนี่ยเราอาจจะเสียกำลังใจไปบ้างแต่ในระยะยาวแล้วถ้าเกิดว่าคุณเทรดไปเรื่อยๆการเสียเล็กๆน้อยๆของคุณเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวของกำไรที่เกิดขึ้นมันมากกว่าค่อนข้างที่จะหลายเท่าพอสมควรก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบเทรดที่น่าใช้งานนะครับสามารถที่จะนำไปใช้งานกันได้ข้อควรระวังก็อย่างที่บอกว่าอย่าเสียกำลังใจในการเทรดเพราะว่าการเทรดเสียเล็กๆน้อยๆแต่เมื่อเทียบกับตัวของกำไรที่เกิดขึ้นนั้นก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นั่นเองถ้าเกิดว่าใครมองหาโบรกเกอร์ดีๆก็สามารถที่จะดูในลิงก์ในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดบัญชีผ่านลิงก์ในวิดีโอนี้สิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้รับเงินคืนทุกครั้งที่เทรดเฉพาะลิงก์ของ GoLink Effect เท่านั้นแล้วพบกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ